สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรมมิราเคิลดีสพระพุทธองค์ได้แสดงธรรมะเกี่ยวกับเรื่องเนื้อคู่หรือคู่ครองดังต่อไปนี้เป็นประเภทของคู่ครองคู่สร้างคู่สมเกิดจากกุศลที่ดีนำพาให้มาเจอกันและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเจริญก้าวหน้าตามลำดับคู่อุปถัมภ์คู่ทุกข์คู่ยากเกิดจากการสร้างบุญกุศลเกื้อหนุนกันมาอธิษฐานมาเจอกันดวงชะตาจึงช่วยเหลือส่งเสริมความผูกพันมีอะไรช่วยเหลือกันพึ่งพาอาศัยกันมาจนถึงปัจจุบันคู่มิตรเกิดจากการที่เป็นเพื่อนกันมาก่อนและมีวิถีชีวิตที่คล้ายกันช่วยเหลือกันมาจึงเป็นคู่เป็นเหมือนเพื่อนคู่ศัตรูเป็นศัตรูกันมาตั้งแต่อดีตชาติแต่มาพบรักกันอะไรนิดอะไรหน่อยก็ไม่ให้อภัยกันเอาเป็นเอาตายไปข้างหนึ่งมีปัญหาทะเลาะกันเป็นประจำคู่อาศัยคู่สามีภรรยาที่รักกันไม่นานก็ต้องเลิกลาจากกันไปพระพุทธองค์ยังกล่าวต่อไปว่าความหมายของคำว่าคู่ดังต่อไปนี้เนื้อคู่หญิงชายเคยใช้ชีวิตร่วมกันเป็นสามีภรรยากันมาก่อนเนี่ยอดีตชาติคู่ครองหญิงชายใช้ชีวิตร่วมกันเป็นสามีภรรยากันในชาติปัจจุบันคู่กรรมหญิงชายใช้ชีวิตเป็นสามีภรรยาแต่ไม่มีความสุขเนื่องจากเคยสร้างวิบากกรรมร่วมกันมาในอดีตชาติคู่บารมีเป็นเนื้อคู่ที่สำคัญมากที่สุดเป็นเนื้อคู่ที่ติดตามกันมาส่งเสริมซึ่งกันและกันเป็นเวลายาวนานนับชาติไม่ถ้วนเพราะต้องร่วมกันสร้างบารมีเป็นเนื้อคู่ลำดับที่1เท่านั้นจะติดตามกันต่อไปจนกว่าจะสามารถหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารได้มีจิตใจที่เสียสละรักมั่นคงหนักแน่นและเด็ดเดี่ยวการที่คนเรามาพบกันมาอยู่ร่วมกันไม่มีคำว่าบังเอิญทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากเหตุที่ได้สร้างกรรมเป็นตัวกำหนดให้แต่ละชีวิตเชื่อมโยงกับการมาพบเจอในรูปแบบมิตรหรือศัตรูเมื่อหมดกรรมต่อกันก็จากกันไปเองในพุทธศาสนายังกล่าวต่อไปว่าการที่จะพบคู่ครองไม่ใช่เรื่องบังเอิญทั้งคู่ต้องมีศีลศรัทธาปัญญาการเสียสละที่เสมอกันจึงอยู่อย่างมีความสุขถ้าไม่เช่นนั้นจะเป็นคู่ครองที่มีแต่เรื่องทะเลาะไม่เข้าใจการอยู่กันอย่างไม่มีความสุขบุพเพสันนิวาสการเคยอยู่อาศัยร่วมกันมาในอดีตชาติจะส่งผลให้ได้มาเป็นคู่ครองในชาติปัจจุบันแต่ส่วนใหญ่มักคิดว่าเคยอยู่ร่วมกันเป็นสามีภรรยากันเท่านั้นแท้จริงและบุพเพสันนิวาสยังหมายถึงการอยู่ร่วมกันในฐานะอื่นเช่นเป็นพี่น้องญาติพี่น้องพ่อแม่ครูกับศิษย์เจ้านายลูกน้องและอื่นๆเมื่อเกิดมาร่วมกันพบเจอกันจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนลักษณะของบุพเพสันนิวาสทุกคนล้วนโหยหาความรักอยากพบอยากเจอเนื้อคู่ในชีวิตตนจริงๆแต่ไม่ว่าจะเฝ้าคอยจนแล้วจนเล่าบางคนก็ไม่เจอสักทีบางคนโชคดีความมีความรักและได้แต่งงานอยู่ด้วยกันแต่เมื่อตอนอายุมากแล้วก็มีด้วยอำนาจแห่งบุพเพสันนิวาสหรือเรียกว่าฟ้าลิขิตหรือพรหมลิขิตจะจงเชื่อใจเถอะว่าเนื้อคู่จะเดินทางมาพบคู่ของเขาอย่างแน่นอนในช่วงเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นส่วนคนไหนที่ไม่ใช่จะถูกห่วงเวลาเหวี่ยงให้ออกไปจากวงจรชีวิตของแต่ละคนโดยอัตโนมัติสาเหตุที่ได้อยู่ร่วมกันพระพุทธองค์กล่าวถึงเหตุที่หญิงชายได้รักได้เป็นสามีภรรยากันมี2ปัจจัย 1. การได้อยู่ร่วมกันมาก่อนในอดีตชาติการได้เกื้อหนุนกันในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันเนื่องจากวัฏฏะสงสารยาวไกลและมีจุดเริ่มหาจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดไม่ได้หญิงชายแต่ละคนจึงมีเนื้อคู่มากมายหลายแสนคนแต่ละชาติที่เกิดมาก็อาจจะพบเจอเนื้อคู่ได้หลายๆคนพร้อมกันหรืออาจไม่เจอเนื้อคู่เลยสักคนเดียวก็ได้ในกรณีที่ไม่เจอเนื้อคู่เลยหญิงชายอาจมีคู่ได้กับบุคคลที่ใกล้ชิดที่เกื้อกูลในปัจจุบันซึ่งเมื่อเป็นคู่กันในปัจจุบันแล้วหญิงชายก็อาจจะเป็นเนื้อคู่ในชาติต่อไปลำดับของเนื้อคู่เนื่องจากแต่ละคนมีเนื้อคู่จำนวนมากมายน่าสงสัยว่าใครกันที่สมควรจะเป็นเนื้อคู่เป็นคู่ครองกันมากที่สุดและมีวิธีเลือกกันอย่างไรเพราะจะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เมื่ออยู่ร่วมกันและมีความสุขเมื่อพบหน้ากันแล้วก็ไม่อาจตัดใจรักให้ขาดจากกันได้บุคคลนี้คือเนื้อคู่แท้ที่ได้อยู่ร่วมกันมามากที่สุดเป็นแสนเป็นล้านชาติและเป็นเนื้อคู่ลำดับที่1
กฎแห่งกรรมจัดสรรการมีคู่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วคือหากเรามีเนื้อคู่เกิดมาพร้อมกันใจเราจะเป็นผู้เลือกเนื้อคู่ลำดับต้นเสมอเมื่อเลือกแล้วคู่ลำดับอื่นๆจะหลีกทางและไปหาคู่ของเขาต่อไปแต่กฎแห่งกรรมอีกเช่นกันที่บางชาติกลับทำให้คู่ลำดับต้นๆได้มาเจอกันทีหลังจากที่อีกฝ่ายหนึ่งได้เลือกคู่ครองไปแล้วซึ่งแม้จะพบกันทีหลังแต่เพราะเป็นคู่ลำดับต้นจิตใจของทั้งคู่จะเร่าร้อนทนไม่ไหวต้องมารักกันอีกซึ่งความรักครั้งนี้จำเป็นต้องหักห้ามใจต้องบังคับฝืนใจกันอย่างเต็มกำลังแม้เป็นภิกษุผู้มั่นคงในศีลเมื่อเจอเนื้อคู่ลำดับต้นๆยังทนไม่ได้ต้องลาสิกขามาอยู่กับเนื้อคู่ของตนจนได้เหตุที่เนื้อคู่ลำดับต้นเกิดในภพชาติเดียวกันแต่กลับไม่ได้อยู่ด้วยกันมีสาเหตุเดียวคือกรรมพัดภาคได้ส่งผลให้วิบากกรรมแก่ทั้งคู่อย่างร้ายแรงหากกรรมมาใกล้ชิดกันใกล้จะหมดทั้งเขาทั้งสองอาจได้ครองคู่กันในชาตินี้แต่หากกรรมนั้นรุนแรงมากทั้งคู่ก็ต้องทนทุกข์ทรมานชดใช้กรรมให้หมดก่อนจึงจะมีวาสนามาอยู่ร่วมกันในชาติต่อไปสาเหตุที่ผิดหวังในความรักนอกจากผิดหวังจากเนื้อคู่ลำดับต้นๆซึ่งเกิดมาจากกรรมพัดภาคแล้วบางครั้งอาจผิดหวังในความรักโดยสาเหตุมาจากกรรมทั้งสิ้นคืออยู่กับคู่ครองไม่มีความสุขทะเลาะกันเป็นประจำมีปัญหาให้ทุกข์ใจอยู่ตลอดเวลาแสดงว่าคู่ครองนั้นไม่ใช่เนื้อคู่ลำดับต้นไม่ใช่ลำดับที่1 ถึง 5เนื่องจากการเป็นคนที่ไม่ดีไม่มีศีลส่งผลให้ไม่ได้พบเนื้อคู่ลำดับต้นๆหรืออาจไม่ใช่เนื้อคู่กันแต่เป็นคู่ศัตรูคู่อาฆาตผูกใจเจ็บกันมาชาตินี้จึงต้องมาแก้แค้นกันและแรงอาฆาตได้ผลักดันให้ทั้งคู่มาอยู่ร่วมกันเพื่อแก้แค้นตามอาฆาตบางคนรักเขาข้างเดียวอกหักบ่อยๆโดยที่อีกฝ่ายไม่เคยสนใจด้วยเลยเกิดจากอดีตชาติเคยอาฆาตเขาไว้แต่เขาไม่ได้อาฆาตตอบด้วยไม่ถือโทษโกรธด้วยจึงทำให้ชาตินี้ต้องทนทุกข์ทรมานเพราะรักเขาอยู่ฝ่ายเดียวไม่ได้เป็นเนื้อคู่แต่เป็นคู่กรรมทำอย่างไรจึงจะได้อยู่ร่วมกันเมื่อความรักหวานชื่นคู่ครองทั้งหลายย่อมอยากเกิดมาเป็นเนื้อคู่กันอีกผลกรรมก็จะจัดสรรให้เกิดมาเป็นคู่ครองกันอีกตามที่กล่าวมาแล้วข้างต้นนอกจากการรอให้กรรมเป็นตัวจัดสรรแล้วเรายังสามารถเลือกที่จะพบและอยู่กับคู่ครองเนื้อคู่แท้ของเราได้ในอนาคตได้ด้วยการอธิษฐานแม้มีการอธิษฐานร่วมกันสุดท้ายการอยู่ร่วมกันก็ยังต้องขึ้นอยู่กับกฎแห่งกรรมอยู่ดีการอธิษฐานมีทั้งประโยชน์และโทษด้านประโยชน์ทำให้เนื้อคู่ทั้งสองคนมีโอกาสกลับมาครองคู่กันอีกในชาติต่อไปได้ง่ายๆด้านโทษบางครั้งทำให้ชีวิตไม่มีความสุขเนื่องจากเนื้อคู่ที่อธิษฐานกันไว้ยังไม่ได้มาเกิดหรือมาเกิดแต่ยังไม่ได้พบกันฝ่ายที่รอจะไม่สามารถมีคู่คนอื่นได้จิตใจไม่รักใครหรือแม้มีคู่ลำดับต้นๆมีเหตุให้ไม่สมหวังในความรักทุกครั้งไปเนื่องจากแรงอธิษฐานที่ฉุดรั้งเอาไว้หรือจิตใจมีลางสังหรณ์อยู่เสมอๆว่ากำลังรอคอใครสักคนหนึ่งอยู่ทั้งที่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตนเองรอคอใครการแก้ปัญหาเรื่องอธิษฐานหากมั่นใจว่าเนื้อคู่ที่อธิษฐานไว้คงไม่ได้พบเจอกันแน่หรือต้องการปล่อยวางเพื่อให้มีโอกาสตัดสินใจกับเนื้อคู่ลำดับอื่นสามารถทำได้ง่ายๆโดยอธิษฐานขออนุญาตเนื้อคู่ว่าขอยกเลิกคำอธิษฐานขอให้ชีวิตได้พบเนื้อคู่ที่เขาเหมาะสมกันได้ใช้ชีวิตคู่อย่างปกติและมีความสุขมีชายหนุ่มลูกครึ่งจีนอายุ20กว่าปีหน้าตาธรรมดาทั่วไปเรียนหนังสือจบขั้นพื้นฐานในสมัยโบราณเมื่อประมาณ70กว่าปีที่แล้วตัวเขาเป็นเสมียนทำงานที่โรงเรื่อยแห่งหนึ่งในกรุงเทพมีเงินเดือนเลี้ยงตัวเองอย่างสบายๆคุณสมบัติเขาไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เล่นการพนันไม่เที่ยวกลางคืนขยันทำมาหากินมีความอดทนสูงเป็นคนประหยัดอดออมสมถะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อตนเองครอบครัวและหน้าที่การงานเป็นอย่างดี
เขาเป็นเด็กกำพร้าเติบโตขึ้นมาเพราะลุงเป็นคนเลี้ยงดูเขาและสั่งสอนให้เขาเป็นคนดีคนหนึ่งเนื่องจากเขาอายุยังน้อยแม้มีหน้าที่การงานทำก็ยังไม่คิดที่จะมีคู่ครองหรือแต่งงานมีครอบครัวทั้งที่อายุเขาก็สามารถรับผิดชอบครอบครัวได้แล้วลุงเขาแนะนำสาวๆให้หลายคนเขาก็ไม่เคยสนใจใครเลยไม่ถูกใจสักทีหนึ่งเขาก็บอกลุงว่าลุงไม่ต้องหาไม่ต้องห่วง เดี๋ยวถึงเวลาก็มีเอง ตอนนี้ขอทำงานสร้างฐานะให้มั่นคงก่อน เพราะยังไม่อยากแต่งงาน ถ้าแต่งแล้วครอบครัวลำบาก สู้เขาเก็บเงินเอาไว้4-5 ปี มีเงินมั่นคงแล้วค่อยมีความรักดีกว่า และตัวเขาเองก็เป็นที่รักใคร่ของเจ้านายและเพื่อนๆมีเพื่อนคนหนึ่งชวนให้เขาไปเที่ยวในวันหยุดสงกรานต์ในจังหวัดที่เพื่อนเขาอยู่ เขาเห็นว่าหยุดหลายวันและเขาก็ไม่เคยไปเที่ยวที่ไหนเลยจึงตอบตกลงไปนัดหมายวันเดินทางและให้เพื่อนมารับที่บขสเมื่อเขาเดินทางมาถึงเพื่อนก็พาเขาไปไหว้พระศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดและสถานที่สำคัญต่างๆหลายที่เขามีความสุขมากที่ได้มาเปิดหูเปิดตาเห็นสิ่งสวยงามมากมายที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเพื่อนได้ส่งเขากลับกรุงเทพที่บขสประจำจังหวัดของเพื่อนและเขาก็ตีตั๋วเรียบร้อยแล้วรอให้รถบขสมาถึงสถานีเท่านั้นระหว่างที่นั่งรอรถกลับกรุงเทพเขาได้กลิ่นปลาหมึกย่างโชยมาเขาเดินไปซื้อกินพร้อมน้ำเปล่า1 ขวดแม่ค้าขายปลาหมึกย่างเป็นเด็กสาวอายุ17หน้าตาสวยใช้ได้เลยเธอถามเขาว่ามาจากไหนทำงานอะไรไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยไม่ใช่คนจังหวัดนี้แน่นอนเพราะเธอมาช่วยป้าขายปลาหมึกย่างที่บขสวันนี้ป้าไปซื้อของเดี๋ยวมาเขาก็ตอบทุกอย่างตามที่เธอถามโดยไม่ได้คิดอะไรเลยทั้งหมดใช้เวลาคุยกันไม่ถึง5 นาทีเขาก็กลับไปนั่งรอรถบขสประมาณ1 ชั่วโมงเขาก็ซื้ออาหารการกินให้อิ่มก่อนจะได้ไม่หิวระหว่างทางเขาไม่รู้ตัวมาก่อนเลยว่าทุกอริยาบถของเขาอยู่ในสายตาของแม่ค้าสาวเป่าหมึกย่างพอรถเข้ากรุงเทพมาถึงเขาก็ขึ้นรถไปนั่งตามเบอร์ที่เขาซื้อตั๋วพอได้เวลารถจะออกแม่ค้าปลาหมึกย่างก็มานั่งข้างๆเธอพูดว่าขอนั่งด้วยคนนะเขาเองก็แปลกใจถามว่าจะไปกรุงเทพหรือเธอตอบว่าใช่จะไปกรุงเทพเขาก็ไม่ได้คิดอะไรเลยระหว่างที่นั่งรถกลับกรุงเทพต่างคนต่างไม่พูดอะไรกันสักคำหนึ่งจนถึงกรุงเทพทุกคนลงจากรถเดินไปขึ้นรถประจำทางเธอก็เดินตามเขามาด้วยเขาถามเธอว่าขึ้นรถเมล์สายอะไรเธอตอบว่าเขาขึ้นสายอะไรก็ขึ้นสายนั้นแหละเขาก็เริ่มแปลกใจนิดๆอะไรจะมาบังเอิญจะขึ้นรถเมล์สายเดียวกันพอรถมาถึงเขาก็ขึ้นไปและเธอก็ขึ้นตามด้วยพอถึงป้ายบ้านเขาลงเธอก็ลงตามด้วยเขาถามว่าบ้านเธออยู่ในซอยนี้เหรอเธอตอบว่าตามมาอยู่บ้านเขานี่แหละตอนนั้นเขาตกใจมากว่าทำไมเธอกล้าขนาดนี้คุยกันไม่ถึง5 นาทีกล้าตามมาอยู่กับเขาเลยเขาบอกเธอบอกว่าเธอไม่รู้จักใครเลยในกรุงเทพก็รู้จักเขาเพียงคนเดียวเธอไม่มีที่จะไปไหนและไม่มีเงินด้วยเธอมาแต่ตัวจริงๆไม่มีเงินซื้อเสื้อผ้าด้วยมีแค่ชุดที่เธอใส่ชุดเดียวเขาปวดหัวมากเขาต้องพาเธอไปซื้อเสื้อผ้าของใช้ส่วนตัวเล็กๆน้อยๆและบอกเธอว่าเดี๋ยววันอาทิตย์หน้าเขาจะพาเธอส่งกลับบ้านที่ต่างจังหวัดระหว่างที่นี้ก็อยู่ไปก่อนเธอช่วยงานบ้านทุกอย่างซักรีดเสื้อผ้าทำอาหารดูแลบ้านเธอช่างพูดช่างคุยทำให้เขาไม่เหงามีเพื่อนคุยด้วยเธอสดใสน่ารักเขามีความสุขแบบไม่รู้ตัวมาก่อนพอถึงเช้าวันอาทิตย์เธอเรียกเขาเธอเรียกเขาจะไปส่งกลับบ้านต่างจังหวัดเธอก็ยืนยันว่าเธอจะไม่กลับเธอจะอยู่กับเขาที่นี่แหละเธอถูกใจเขาตั้งแต่แรกเห็นใจเธอบอกนี่แหละผู้ชายคนนี้แหละคือสามีของฉันเรียกว่าเป็นรักแรกเห็นและจะไม่จากไปไหนทั้งสิ้นจะอยู่เป็นเมียคนที่นี่แหละเขาเองก็ไม่มีใครเช่นกันลองดูพฤติกรรมของเธอไปก่อน6 เดือนจึงยอมเป็นสามีทั้งคู่อยู่ด้วยกันช่วยกันทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวกันมา
ขายปลาหมึกย่างอาชีพที่เธอถนัดส่วนเขาก็ทำงานเป็นเสมียนโรงเรื่อยไปมีลูกชาย1 คน ลูกสาว1 คนลูกโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแต่งงานมีครอบครัวแยกไปอยู่ต่างหากส่วนเขาและเธอก็เป็นเนื้อคู่ที่อยู่กันมา60กว่าปีจนตายจากกันใครๆเรียกสามีคู่นี้ว่าเนื้อคู่5 นาทีสวัสดีค่ะ